ร่อนอันเนี้ยมีพี่กุ้งครับลมร่อนนะครับพี่กุ้งสายลมร่อนสายลมร่อนครับไม่มีหน้าผาให้โดด พวกบินพลายยังเลี้ยงล่มไม่ได้เลย แต่พี่เขาเลี้ยงล่มได้แต่เลี้ยงเครื่องยังไม่ได้ฮะเราตั้งเลี้ยงเลยตั้งกันหลายๆล่มตั้งเล่นกับพี่กุ้งมาใส่ลมร้อนไอ้บอสมึงไปยืนคู่นั่นเดินดึงไปหาคู่เขาไม่มีฮันเน็ตครับบอสไม่มีฮันเน็ตพี่กุ้งเขาสายลมร้อนเขามาดึงลมเล่นวันนี้ฝนกำลังจะมาครับลมฝนกำลังจะมาอันนี้ลมฝนมาจากทางทิศไหนเนี่ยทำมันเนี่ยบินใหม่ครับเบิ่มกี่ไฟแล้วเนี่ย14 ไฟอันนี้พี่กุ้งนะครับนักบินหญิงนะครับนักบินพาราไกดิ้งนี่มันยังเป็นลมฝนอยู่นะครับมันจะม้วนๆหน่อยเพราะตอนนี้ลมฝนกำลังเข้ามาวันนี้เขามาถ่ายทำรายการนะครับทำสารคดีพารามอเตอร์เดี๋ยวทีมนักบินกำลังมากันนะครับตอนนี้ดึงลมเล่นกันก่อนเพราะลมเริ่มจะแรงไม่รู้จะได้บินป่ะนะครับรอดูทีมนี่เหรอพี่มันเข้าสายไฟเนี่ยครับใช่แต่มันโดนบ้านไงลมมันเลยไม่เนียนพอชนปีกันเลยนั่นแหละสวยได้อยู่ ได้อยู่เอ้ไว้เอ้ฟิวกระเด็นไปได้เอ็มเลยอะฮะโอ้ไม่ได้เลยลอยตอนนี้ลวกอย่างเดียวล้มอย่างนี้อย่าลอยเลยถ้าตั้งนี่ฟิวเลยนะเอาไหวไหมดึงตีไว้ดึงชุดตีไว้ดึงชุดหลังสายหลังบิดเบรกไม่ได้ยิงเบรกยิงขึ้นให้ดึงสายตีคือชุดล่างเนี่ยดึงชุดล่างกดแบบนี้เลยถ้ามันปิวอ่ะแต่อย่าไปดึงคอนโทรลนี่ยิงไผ่ใหญ่เลยดึงชุดหลังมันเป็นลมฝนด้วยอันตรายปิว เ
พี่ลินน้ำให้พี่กุ้งช่วยแก้วแมวกินไม่กินน้ำเปล่าพี่กุ้งน้ำพี่ลินนี่เขาแก้วเอาเลยพี่ตามสบายเลยไม่ต้องเกรงใจลูกชิ้นหมูก็มีแต่อันนี้เป็นหมูเงาะก็มีนะคะพี่โต๊ะมันเต็ม นี่พี่กุ้งนะครับพี่กุ้งนี่มาทบินพลามอเตอร์จะขายพาราไกดิ้งครับ อันนี้ครับผมบินเขาบินนะแต่ไม่ได้บินนาทีเลยพี่เขามาถ่ายรายการของช่องข้าวแต่เป็น Facebook ไลฟ์รายการออกวันพุธนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจูนเครื่องพารามอเตอร์วันนี้ไม่ได้บินครับฝนตกฝนลมพายุเดี๋ยวจะมาจูนเครื่องของมงคลวันนี้เรามาบินกันด้วยนะครับบินด้วยกินด้วยเล่นด้วยอันนี้ชมรมกำแพงเพชรนะครับกลุ่มนักบินกำแพงเพชรก็มีอยู่กันแค่นี้ครับยังมากันไม่ครบวันนี้ก็มานั่งทำอะไรกินกันด้วยแล้วก็วันนี้มีถ่ายสารคดีด้วยนะครับของอสมทช่อง 9เป็นของ Facebook ไลฟ์นะครับถ่ายทำออกวันพุธนี้นะครับวันพุธที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเราจูนเครื่องพารามอเตอร์ของมงคลไม่ต้องบีบเยอะครับบีบหน่อยเดี๋ยวพอลองติดก่อนนี่ไม่ได้ติดนานนะครับแต่ติดยากหน่อยยังไม่ได้กลับนะครับอยู่กันยันมืดรถเจ็บด้วยน้องเก็ตเล่นแหละเพราะว่าดูคลิปมีพ่อน้องเก็ตอ้วนครับอ้วนสองไปมีเบิ้มมาบินใหม่ครับบินไปกี่ไฟละ64ไฟแล้วแป๊บๆ64อันนี้นักบินกำลังจะเปิดไฟไปแล้วมาจากสุโขทัย เจอข้าขาวไปแล้วบอกว่าย อม มาที่ไรบอกไม่เห็นที่สุดเลยมากมายเจอที่บอกลิ้นห้อยนะขอก่อน จะได้บินแล้ว